วัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับอีนี่เที่ยวเก่งอีกแล้วนะคะทริปนี้นะคะเป็นทริปดำน้ำค่ะเป็นทริปเร่งด่วนนะคะไอเนี่ยเลือกดำน้ำนะคะกับชุมพรไดวิ่งค่ะนี่นะคะเขาก็จะมีฟินบริการค่ะแล้วก็มีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะคะแพ็กเกจที่ไอไปนะคะราคา 1,390 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนจากคลิปนี้นะคะที่ไอเลือกดำน้ำนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่อุทยานทางชุมพรนะคะแจ้งว่าน้องฉลามวาฬเนี่ยได้มาแถวนี้ค่ะไอก็เลยไปทริปด่วนทันทีเลยละค่ะเดี๋ยวเราไปชมบนเรือกันเลยนะคะนี่ค่ะบนเรือนะคะเขาก็จะมีบริการอาหารนะคะของหวานค่ะอาหารเนี่ยจะเป็นอาหารกล่อง1 มื้อนะคะทุกคนแล้วก็มีเครื่องดื่มให้ด้วยนะคะมีน้ำอัดลมชากาแฟโอวัลตินนะคะใครอยากทานแบบไหนก็เลือกได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นด้านล่างนะคะเขาจะมีบริการเป็นห้องแอร์ด้วยนะคะทุกคนมีห้องน้ำค่ะนี่นะคะที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นห้องแอร์ค่ะด้านล่างนะคะแพ็กเกจนี้นะคะเราจะลงทั้งหมด3ไร่ค่ะทุกคนและนี่เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนเจอกับอีนี่เที่ยวเก่งแล้วนะคะทริปนี้นะคะไอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะมาดำน้ำเลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนแรกไอตั้งใจจะมาเดินป่านะคะไม่ได้เตรียมอุปกรณ์การว่ายน้ำดำน้ำอะไรมาเลยแล้วทีนี้ก็ล่องมาเรื่อยๆแบบโรดทริปเลยนะคะก็มาที่ชุมพรค่ะแล้วสุดท้ายนะคะพอดีว่ามีเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะเป็นน้องฉลามวาฬนะคะมาให้เราเนี่ยได้เล่นได้เห็นน้องนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมาได้2 วันแล้วไอก็เลยตัดสินใจซื้อแพ็กเกจดำน้ำนะคะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ใหม่หมดเลยค่ะทุกอย่างนะคะก็วันนี้นะคะเราจะได้เห็นของไหมก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเราจะไปทั้งหมด3ไดนะคะที่แรกเนี่ยก็เป็นหินแร่แล้วก็เกาะงามน้อยนะคะแล้วก็เกาะงามใหญ่ค่ะก็อันนี้ไอเลือกเดินทางดำน้ำนะคะกับชุมพรไดวิ่งค่ะที่ชุมพรนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามดูกันได้เลยนะคะเกาะจระเข้ค่ะจุดดำน้ำที่แรกนะคะเอาละค่ะทุกคนรายแรกนะคะเราจะอยู่ที่เกาะจระเข้ค่ะจุดนี้นะคะน้ำไม่ลึกมากค่ะลึกอยู่ที่ประมาณ3 เมตรเท่านั้นเองนะคะตรงนี้นะคะเหมือนเป็นการวอร์มร่างกายก่อนค่ะทุกคนก็จุดนี้นะคะจะมีเป็นปลาเล็กปลาน้อยนะคะแล้วก็เป็นแนวปะการังเล็กๆน้อยๆค่ะยังไม่มีอะไรเยอะมากนะคะเหมือนตรงนี้นะคะคลื่นจะแรงค่ะน้ำยังขุ่นอยู่เลยนะคะทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะเราจะเห็นปลาประมาณนี้เลยนะคะก็เหมือนรายแรกนะคะเราก็จะวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะก่อนที่จะไปลงน้ำลึกนะคะก็เดี๋ยวไปดูวิวกันเลยนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้างเห็นนะคะก็จะเป็นปลาเล็กๆสีสันสวยๆค่ะทุกคนแต่อันนี้นะคะไอเนี่ยถ่ายด้วยกล้องมือถือนะคะใส่ซองกันน้ำค่ะก็เลยได้ภาพประมาณนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปค่ะว่าเป็นทริปเร่งด่วนจริงๆนะคะก็เลยไม่ได้นำอุปกรณ์จากที่บ้านมาค่ะน่าเสียดายมากๆเลยแต่อย่างน้อยก็ยังได้ภาพสวยๆมาฝากทุกๆคนนะคะจะบอกทุกคนมากเลยนะคะว่าการได้มาเห็นด้วยตาเปล่าในใต้ท้องทะเลเนี่ยนะคะมันสวยงามมากกว่าที่เราได้เห็นในคลิปอีกนะคะทุกคนในคลิปเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราเนี่ยได้มาว่ายนะคะได้ดูด้วยตาของตัวเองนะคะจะรู้เลยค่ะว่าใต้ท้องทะเลเนี่ยสวยงามมากๆค่ะมีปลาสายพันธุ์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นนะคะเหมือนตอนนี้นะคะไอเนี่ยได้ลงมาอยู่ในตู้ปลาขนาดใหญ่เลยละค่ะเจอปลาเล็กปลาน้อยฝูงปลานะคะก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะและที่สำคัญนะคะทริปนี้เนี่ยไอลุ้นเจอน้องฉลามวาฬมากๆเลยล่ะค่ะและนี่นะคะเป็นไดฟ์ที่2ค่ะทุกคนที่เกาะงามใหญ่นะคะวิวเกาะก็สวยมากๆเช่นกันค่ะน้ำทะเลนี่ใสมากๆเลยค่ะทุกคนถึงไดฟ์ที่2แล้วนะคะทุกคนไดฟ์นี้นะคะจะลึกกว่าไดฟ์แรกค่ะแล้วก็จุดตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าสวยมากเช่นกันค่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยนะคะทุกคนจุดนี้น้ำจะลึกนะคะทุกคนเห็นไหมคะน้ำทะเลใสมากๆค่ะสีฟ้าจ๋าเลยสวยงามมากๆเลยค่ะการด
ดำน้ำนะคะทุกคนสิ่งที่เราควรระมัดระวังที่สุดเลยนะคะ ก็ห้ามไปจับไปโดนแตะโขดหินปะการังนะคะเพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าจุดที่เราไปสัมผัสเนี่ยเป็นอันตรายต่อปลาหรือปะการังเปล่านะคะยังไงก็ช่วยกันอนุรักษ์กันไว้ด้วยละกันนะคะทุกคนจุดนี้นะคะเราก็จะเจอปลาประเภทแปลกๆเพิ่มขึ้นค่ะทุกคนแล้วก็เจอปลาขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะคะนี่นะคะโลกใต้ท้องทะเลแสงสีสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาเห็นด้วยตาเปล่าด้วยตาของตัวเองจริงเลยล่ะค่ะนี่นะคะไอก็แหวกว่ายอย่างสนุกสนานเลยค่ะทุกคนถ้าถามไอนะคะว่าระหว่างการเดินป่านะคะกับดำน้ำเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันไอตอบเลยนะคะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยน่าสนใจทั้งคู่ค่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะคะโลกใต้ท้องทะเลก็เป็นอีกแบบนึงค่ะการเดินป่าปีนเขาก็อีกแบบนึงค่ะน่าสนใจทั้งคู่นะคะเพราะว่าไอเนี่ยชอบเปิดโลกแบบนี้ละค่ะนี่แหละค่ะคือการใช้ชีวิตให้คุ้มของจริงยังไงถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาแบบไอได้เลยนะคะจุดใดที่2ตรงนี้นะคะเกาะง่ามใหญ่ค่ะไอเนี่ยได้พบกับงูทะเลด้วยนะคะทุกคนแต่น่าเสียดายมากๆเลยค่ะที่กล้องของไอนะคะอยู่ที่แฟนค่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะคะไอเนี่ยแหละค่ะเป็นคนไปพบด้วยตาของตัวเองเลยละค่ะน่าเสียดายมากๆเลยแต่เราก็ต้องรักษาระยะห่างกับน้องเอาไว้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายค่ะเพราะว่างูทะเลเนี่ยเขามีพิษร้ายแรงเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขานะคะเขาก็ไม่มายุ่งกับเราค่ะไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะนี่คือถิ่นของเขาค่ะทุกคนควรเว้นระยะห่างกับน้องๆเอาไว้ให้ดีนะคะอย่าไปแตะไปจับทำลายเขานะคะเราเนี่ยมาเที่ยวบ้านเขานะคะเราก็ต้องให้ความเคารพกับบ้านของเขาด้วยค่ะลุ้นที่สุดในตอนนี้นะคะก็อยากเจอน้องฉลามวาฬค่ะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยมาแถวนี้ได้2 วันแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ช่วยกันวอลถามใหญ่เลยนะคะว่ามีใครเนี่ยได้พบน้องบ้างหรือเปล่ายังไงทริปนี้เนี่ยก็ขอให้ไอเดียได้โชคดีได้เห็นน้องบ้างแล้วกันนะคะแต่ยังไงนะคะทริปนี้ก็คุ้มค่ากับการมามากค่ะทุกคนไอเนี่ยได้เห็นปลาสีสันสวยๆแบบนี้เห็นไหมล่ะคะทุกคนว่าสวยงามขนาดไหนอย่างน้อยนะคะมันก็เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่ของไอเลยล่ะค่ะอย่างน้อยชีวิตนี้เราก็ได้มาเห็นอะไรดีๆแบบนี้เหมือนกันและแน่นอนนะคะครั้งต่อไปต้องมีแน่ค่ะและจุดนี้นะคะเป็นน้ำลึกค่ะทุกคนไอเนี่ยได้พบกับเต่าทะเลด้วยนะคะโชคดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะคะว่าไม่ได้เจอกันได้ง่ายๆเลยนะคะทุกคนไอเนี่ยถ่ายเป็นรูปไว้นะคะเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปได้เลยค่ะและนี่นะคะตามซอกเล็กของโขดหินนะคะก็จะมีปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยละค่ะมีสีสันสวยงามมากเลยนะคะก็ถ้าใครไปดำน้ำนะคะก็ลองดูตามซอกได้เลยค่ะก็จะมีปลาเป็นกลุ่มแบบนี้เลยสวยงามไปอีกแบบนะคะ
นะคะทุกคนซอกเล็กซอกน้อยนะคะ ตามโขดหินค่ะว่ายเข้าไปดูได้เลยนะคะ เราก็จะได้เห็นน้องๆกันแบบนี้เลยนี่นะคะไอซ์ก็เป็นอีกคนนึงค่ะที่ชอบว่ายน้ำมากๆเลยนะคะพอได้ลงทะเลหรือลงสระทีเนี่ยก็จะแหวกว่ายแบบนี้ล่ะค่ะแล้วก็จากตรงนี้นะคะเราก็จะไปทางน้ำลึกแล้วค่ะทุกคนอันนี้นี่ไอก็แอบหลอนเหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่มีใครว่ายไปทางนู้นสักเท่าไหร่เลยแต่ว่านี่ค่ะได้เจอน้องนะคะเป็นโชคดีมากๆเลยค่ะและนี่คือความตั้งใจของไอเลยนะคะที่อยากจะมาเจอน้องฉลามวาฬค่ะทุกคนการที่ได้เจอน้องนะคะเราเนี่ยจะต้องรักษาระยะห่างกับน้องไว้ด้วยนะคะอย่าเข้าใกล้ค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยตัวใหญ่มากๆเดี๋ยวเป็นอันตรายต่อเรานะคะแต่น้องเนี่ยไม่ทำร้ายเราหรอกค่ะแต่ว่าน้องเขาจะอ้าปากกินแพลงก์ต้นตลอดเวลานะคะเดี๋ยวเราเนี่ยเผลอไปโดนคลีบหรืออะไรเข้านะคะก็เว้นระยะห่างกับน้องนิดนึงค่ะและนี่นะคะไอก็ยังคงเล่นน้ำไปค่ะโพสท่าไปถ่ายรูปนะคะสายเซลฟี่ค่ะก็แบบนี้แหละนะคะทุกคนหลังจากนี้นะคะไอก็ยังคงเล่นน้ำว่ายดูปลาดูตามซอกเล็กซอกน้อยไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่านอกจากที่เราได้เจอน้องฉลามวาฬแล้วเนี่ยเราก็ยังมีปลาพันธุ์อื่นๆให้พบเห็นอีกด้วยนะคะได้เห็นปะการังแปลกๆหินสวยๆนะคะแล้วก็เจอสัตว์ใต้ท้องทะเลที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยค่ะถ้าใครมีโอกาสนะคะก็ลองพาครอบครัวเด็กๆน้องๆในบ้านนะคะมาหัดดำน้ำดูของจริงแบบนี้จะดีกว่านะคะเพราะว่ามาแบบนี้เนี่ยไอว่ามันได้อะไรที่คุ้มค่ามากกว่าที่เรียนในห้องเรียนอีกค่ะต่อไปไบรท์3ค่ะทุกคนเกาะงามน้อยนะคะเกาะงามน้อยเนี่ยก็มีปลาสวยงามเหมือนกันค่ะก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนมีทั้งปลาเล็กเป็นฝูงปลาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มฝูงปลามากกว่านะคะแล้วก็นี่ค่ะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะมองแบบนี้ก็รู้เลยใช่ไหมคะว่าคลื่นเนี่ยก็แรงพอสมควรนะคะแต่ก็สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทุกคนน้องนีโมค่ะแต่ว่าน้องนีโมทางใต้นะคะเขาจะเป็นน้องนีโมอินเดียแดงค่ะเขาจะมีขีดเดียวนะคะจะไม่เหมือนนีโมปลาการ์ตูนที่เราเห็นเป็น2ขีดค่ะแต่น้องเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะคะน้องเนี่ยก็จะอาศัยอยู่กับดอกไม้ทะเลแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะมีอีกกลุ่มนึงนะคะเป็นดงดอกไม้ทะเลเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวรอชมได้เลยนะคะนี่เลยค่ะทุกคนดงดอกไม้ทะเลนะคะโขดหินนี้เต็มไปด้วยดอกไม้ทะเลเพียบเลยค่ะแล้วก็มีน้องปลาอินเดียแดงนะคะหรือว่าน้องนิโมนั่นเองค่ะที่มีขีดเดียวนะคะเขาก็จะแหวกว่ายอยู่ตามนี้เลยละค่ะแล้วก็ยังมีปลาพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนเวลาที่แสงตกกระทบเนี่ยสวยงามมากๆจริงๆเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนนี่นะคะก็เป็นการดำน้ำทริปด่วนทริปพิเศษของไอนั่นเองนะคะก็ฝากด้วยนะคะการดำน้ำเนี่ยถ้าเกิดใครมานะคะก็อย่าไปแตะไปจับนะคะตามโขดหินปะการังนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมาเที่ยวบ้านเขานะคะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าการที่เราไปจับไปโดนเนี่ยมันอาจจะทำลายปะการังได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแต่ตามืออย่าต้องนะคะทุกคนยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมมาดำน้ำแบบนี้นะมันดีมากๆเลยค่ะแนะนำเลยตอนนี้ไอก็เดินทางกลับเข้าฝั่งแล้วนะคะทุกคนก็ลงครบทั้ง3ได้แล้วค่ะก็ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะไอก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะทริปดำน้ำทริปด่วนทริปนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะแล้วถ้ามีโอกาสไอก็จะมาดำน้ำแบบนี้อีกละค่ะแล้วถ้าเกิดใครมีโอกาสมาที่ชุมพรนะคะก็อยากมาดำน้ำแบบนี้ติดต่อที่ชุมพรไดวิ่งได้เลยนะคะทุกคนราคาเนี่ยเป็นกันเองค่ะอาหารอร่อยแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพี่ๆเขาดูแลเราได้ดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากขอบคุณผ่านคลิปนี้ด้วยกันนะคะโอเคค่ะก่อนจบกันไปในคลิปนี้นะคะทุกคนเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับอีนี่เที่ยวเก่งด้วยกันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Oh,